เอาลิงอีกด้วยนะคะในนี้ผมจะสอนวิธีคำนวณนะครับอันดับเลขต้นเขาเดือนเป็นคืนแข่ก่อนแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับนี่ครับอันนี้นะครับให้ผลสิ่งนะครับแล้วถ้าอยากให้มันสวยต้องทำแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับผู้คนโตแล้วก็ฝึกก่อนนะครับแล้วก็เอาข้างบนมาใส่ข้างล่างนะครับแล้วก็ผิดนะครับแล้วก็คำข้างในนะครับแล้วก็เอามาเอาอันนี้เผื่อก่อนนะครับเผื่อนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ผิดแล้วก็แบบนี้นะครับแล้วก็มาตรงกลางนี่เราจะทำแบบนี้ให้เรียบกว่านะครับมันก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็พับครึ่งครับแบบนี้นะครับนี่ครับนี่แบบนี้นะครับนี่คืออ่อนนะครับแล้วก็ติดเลยนะครับคุณผู้ชมทำแบบใดเดี๋ยวอันนี้ก็ทำไปเลยถ้าพอเวลาเก็บในขนาดนี้นะครับแล้วก็เอาตึกเล็กแล้วก็แบบนี้นะครับเรามีเยอะมากเลยนี่ตัวอันนี้3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 19 20ไม่ใช่นี้เรือของผมเยอะมากเลยเอาไปรวนน้ำได้เลยนะครับเอามันเรียงก่อนนะครับว่ามีกี่อันเลยนะครับเราไปตึงเม็ดนะตรงนี้ไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครอยู่บ้านติดเชื้อนะครับแล้วก็เอากระดาษที่ยังไม่ไปทิ้งก็จะใส่เดี๋ยวทำแบบนี้ได้นะครับถ้าเผื่อไม่มีอะไรทำนะครับแล้วหลังจากที่เราทำแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่น้ำเลยนะครับถ้าอันไหนค่อนข้างกว่านะครับอันไหนค่อนข้างกว่าคนไหนต้องเลือกครับว่าข้างไหนค่อนข้างกว่าข้างไหนค่อนข้างกว่านะครับแต่อันนี้ไม่ค่อนข้างเลยค่อนข้างแล้วคุณตรงเคยดูแล้วครับว่าอันไหนค่อนข้างกว่าไอ้นี่มันจมไปแล้วไม่ค่อนข้างเลยว่าตรงเดี๋ยวหยิบมาให้เลยนะครับนี่ยังไม่ค่อนข้างเลยครับแล้วของเจ้าก็จะจมไปแล้วโอ้โหป้าที่โกนหลังจากที่เขาทำให้มีติดแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องไปดูนะครับว่าอันไหนค่อนข้างกว่ากันนะครับลงไปดูนะครับมันก็จะเป็นสีต่างๆมันออกมานะครับดูสิครับนี่ครับถ้าเป็นสีขาวสีดีเลยนะครับถ้า
นี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย